สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็มีโอกาสครับนี่มาเก็บพริกนะครับกำลังโลกยางครับนี่กำลังแดงอันนี้ก็เป็นเจ้ทางร้านบางนัดนะครับผมทางร้านบางนัดมาหาหน้านะครับสั่งมานะครับมาเก็บไปแมนเบิร์ดนะครับพี่อู้หักนี่แดงชื่อคือยังไงหักก็นำแมนเบิร์ดละครับนี่ความดกโอเคครับผมอย่าลืมมาเอากันแล้วกันเด้อครับสั่งไว้แล้วครับมื้อแรกนะ